ทำไมผิวของเราเนี่ยมันแบบว่าเหมือนบำรุงเท่าไหร่มันก็ไม่ดีขึ้นสักทีทำไมหน้ามันยังหมองคล้ำมันยังแห้งก้านหรือเวลาแต่งหน้าแล้วมันไม่ติดอะไรเงี้ยแบบเป็นคราบเขาเป็น cleansing oil ที่เหมือนน้ำมากๆมันเลยทำให้คนผิวแพ้ง่ายคือไร้กังวลไปเลยเพราะตอนที่ไปเรียนที่เกาหลีอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนบ้าสกินแคร์มากๆอะไรเงี้ยก็ไปตามดูว่าปกติเขาดูแอปหรือว่าดูรีวิวกันที่ไหนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาบอกขั้นตอนนะคะในการดูแลผิวของเรานะคะตั้งแต่คลีนหน้าไปจนถึงการลงบำรุงแล้วก็ไปจนถึงกันแดดเลยค่ะใครที่อาจจะยังไม่รู้สเต็ปในการดูแลผิวนะคะก็มาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราจะมาเริ่มต้นในขั้นตอนของการคลีนซิ่งผิวก่อนที่เราจะใช้คลีนเซอร์นะคะจุดนี้คือสำคัญมากถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้แต่งหน้าหรือทาแค่ครีมกันแดดแต่ทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องใช้คลีนซิ่งทีนี้คลีนซิ่งเขาก็จะมีหลายประเภทเลยแต่ว่าที่เราพอจะแบบว่ารู้จักกันมันก็จะมีพวกเนื้อบาล์มหรือว่า cleansing water cleansing oil ใช่ไหมส่วนมากคนที่เขาเป็นคนผิวแห้งเขาก็จะชอบใช้ cleansing oil เพราะมันยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวได้อยู่ส่วนคนผิวมันเขาก็จะไม่ชอบอะไรที่มันหรือว่ามันหนักหน้าจนเกินไปก็จะใช้เป็น cleansing water แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนหน้ามันจะใช้ตัว cleansing oil ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันเปลี่ยนไปแล้วแม้แต่คนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ cleansing oil ได้อย่างตัวที่กี้เอามาใช้ในวันนี้นะคะก็คือเป็นตัวที่ใช้อยู่ประจำเนี่ยเขาเป็นของมีเพรนมังบีน cleansing oil เขาก็จะมีสารสกัดจากถั่วเขียวนี่แหละเขาเป็น cleansing oil ที่เหมือนน้ำมากๆมันเลยทำให้คนผิวแพ้ง่ายคือไร้กังวลไปเลยเพราะว่าเขาผ่านการทดสอบการระคายเคืองมาแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็ช่วยในเรื่องของการขจัดสิวหัวดำสิวหัวขาวแล้วก็ทำความสะอาดรูขุมขนได้ดียิ่งขึ้นถ้าเราใช้ cleansing oil ก็คือเราต้องล้างมือแล้วก็เช็ดมือให้แห้งก่อนนะคะกี้ก็จะกดปากมา2 ปั๊มประมาณนี้คือเนื้อเขาแบบบางเบามากไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนออยเลยไม่หนักผิวเลยทีนี้วิธีที่กี้ทำกี้ก็วนรอบผิวจะวนประมาณสัก5 นาทีแต่จริงๆถ้าคนที่แบบว่าลงแค่ครีมกันแดดจริงๆอาจจะไม่ต้องแบบ5 นาทีขนาดนั้นก็ได้มันก็โอเคแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราคิดว่าเราวนทั่วผิวหน้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะต้องเอาน้ำพรมลงบนมือของเราประมาณนี้เพื่อที่ว่าจะได้เปลี่ยนตัวออยล์นะคะเป็นเนื้อน้ำนมมันก็จะช่วยทำความสะอาดผิวได้ดีขึ้นเราทำความสะอาดเรียบร้อยให้เราล้างด้วยน้ำเปล่าซึ่งเวลาที่กี้ล้างน้ำเปล่ากี้ก็จะล้างตามแนวรูขุมขนนะคะทุกคนแนวรูขุมขนแบบนี้หน้าผากก็คือไปอย่างงี้มือจมูกก็ลงมาอย่างงี้แก้มอะไรอย่างเงี้ยก็ล้างจนกว่าจะรู้สึกว่าแบบไม่ได้มีเนื้อออยอยู่บนผิวแล้วขอเป็นสถานที่นิดนึงนะคะก็คือหลังจากที่เราล้างตัวเมคอัพไปด้วยตัวคลีนซิ่งแล้วสเต็ปถัดไปก็คือเป็นตัวคลีนเซอร์อาจจะเป็นพวกเนื้อโฟมเนื้อครีมหรือว่าเป็นเจลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมแต่อย่างของที่กี้ใช้ก็จะเป็นของซิบลิงเขาจะเป็นตัว Daily Skin Detox Cleansing Gel นี่ชอบเนื้อเจลมากกว่าเพราะว่ามันรู้สึกว่าอ่อนโยนต่อผิวเพราะว่ากี้เป็นคนผิวแพ้ง่ายซึ่งตัวเนี้ยเขาก็ดีตรงที่ว่าเขามีค่า pH อยู่ระหว่างประมาณ 5.5 ถึง 6.5 นะถ้าจะไม่ผิดซึ่งค่า pH มันจะช่วยให้ไปรักษาสมดุลของผิวแบบว่าไม่ทำให้ผิวของเรามันแห้งตึงจนเกินไปอะไรเงี้ยเวลาที่เราล้างเนาะเพราะบางทีเวลาที่เราล้างโฟมแล้วเวลาเราล้างออกใช่ไหมเราก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยถ้ามันจะสะอาดมันก็ต้องหน้าแห้งแบบเอียดตึงสิอะไรเงี้ยแต่ในความจริงแล้วไม่ใช่นะคะทุกคนเราจะต้องรักษาสมดุลของผิวให้ได้มากที่สุดจากล้างหน้ายังต้องทำให้รู้สึกได้ว่ายังมีความชุ่มชื้นอยู่บนผิวนั่นเองวิธีการใช้คลีนเซอร์ของกี้ก็คือจะล้างตามแนวรูขุมขนแบบนี้แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าตามปกติเลยตอนล้างกี้ก็ล้างตามแนวรูขุมขนเหมือนกันพอเราล้างแล้วเรียบร้อยใช่ไหมก็จะไม่ได้รู้สึกถึงความแห้งตึงของผิวเลยก็ยังรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมากมีทริคอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราซับหน้าใช่ไหมคะก็จะไม่ใช้ผ้าขนหนูหรอกใช้เป็นกระดาษซับหน้าอย่างงี้ปึ้งแต่ว่าเวลาที่เราซับหน้าใช่ไหมคะเราไม่จำเป็นที่เราต้องซับให้มันแบบว่าแห้งสนิทนะ
ก็คือยังให้มันเหลือแบบความชุ่มชื้นอยู่บนผิวเพื่อที่ว่าเวลาเราทาสกินแคร์ในขั้นตอนถัดไปมันจะช่วยให้สกินแคร์มันซึมซับเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นไปกันต่อค่ะหลังจากที่เรานะคะคินเครื่องสำอางของเราด้วยคินซิ่งแล้วเรียบร้อยแล้วก็ล้างหน้าของเราด้วยคินเซอร์แล้วเรียบร้อยนะคะสเต็ปถัดมาเลยก็คือการลงสกินแคร์นั่นเองค่ะทุกคนอาจจะเคยสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผิวของเราเนี่ยมันแบบว่าเหมือนบำรุงเท่าไหร่มันก็ไม่ดีขึ้นสักทีทำไมหน้ามันยังหมองคล้ำมันยังแห้งก้านหรือเวลาแต่งหน้าแล้วมันไม่ติดอะไรเงี้ยแบบเป็นคราบแนะนำว่าให้ทุกคนนะคะอาจจะใช้เป็นตัวโทนเนอร์เนาะที่เขาจะมาในรูปแบบของน้ำหรือว่าเป็นเหมือนเนื้อน้ำนมหรือว่าจะเป็นตัวแพดที่เขากำลังฮิตกันอยู่เนาะเพราะว่าการที่เราใช้แพดอะค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการผัดเซลล์ผิวเก่าของเราอะค่ะที่มันแห้งก้านหรือว่ามันทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูหมองคล้ำเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมานั่นเองปกติตัวที่กี้ใช้ใช่ไหมก็จะเป็นตัวของ Aerocell Total Solution Pad ตัวนี้ก็ดีมากตรงที่ว่ามันพกไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยคือเนื้อเขาแบบว่าจะชุ่มชื้นมากตัวนี้ก็คือคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะอย่างกี้เกี้ยวเป็นคนผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบคอนเซิร์นว่าแบบมันเนื้อมันจะหนักไปไหมอะไรเงี้ยแล้วตัวเนี้ยค่ะเขาจะทำมาจากตัวคอตตอนเนาะมันเลยทำให้ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของการที่ว่ามันจะระคายเคืองเวลากี้ผัดเซลล์ผิวกี้ก็จะทำตามแนวรูขุมขนเหมือนเดิมเลยนี่หน้าผากก็ลงแก้มก็ไปข้างๆอันนี้ก็อย่างนี้แล้วตัวเนี้ยเขาดีมากตรงที่ว่าเขาเป็นการผัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนนะคะทุกคนเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะมันจะมีส่วนผสมของออยล์ด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันหนักผิวหรืออะไรนะส่วนมากเวลาผัดกี้ก็จะเน้นช่วงบริเวณที่รู้สึกว่ามีสิวหัวดำหรือว่าสิวหัวขาวเนาะก็จะเป็นบริเวณทีโซนนี่แหละเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมอย่างตัวแผ่นเนี้ยพอมันเหลือเอเซนต์อยู่บนแผ่นใช่ไหมกี้ก็จะรู้สึกเสียดายก็จะบีบมันออกมานี่เนี่ยมันเหมือนเป็นเซรั่มอย่างหนึ่งเลยใช้น้องเหมือนเป็นน้ำตกเข้าผิวไปอีกทีนึงนะคะคือตัวน้องที่เขาเข้มข้นเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นโทนเนอร์แพดนะคะแต่เขาจะเป็นตัวแอมพูแพดแอมพูมันจะมีความเข้มข้นมากกว่านั่นเองแนะนำให้ใช้มือของเราอะค่ะกดไปที่หน้าเนาะเพราะว่าความอุ่นของผิวบริเวณมือของเราอะค่ะมันจะช่วยให้ตัวเอเซนต์ตัวผลิตภัณฑ์มันซึมซับเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็กดนะไม่ต้องถูในขณะที่หน้าของเรามันยังแบบว่ามีความชุ่มชื้นอยู่ใช่ไหมทุกคนสามารถลงสเต็ปตัดไปได้เลยอย่างกี้ก็จะไม่ค่อยชอบใช้ตัวแบบครีมมากเท่าไหร่ก็เลยจะเลือกใช้แบบว่าเป็นเนื้อฟูอิดมันก็จะให้อารมณ์แบบกึ่งเจลกึ่งครีมนิดนึงอย่างตัวที่กี้ใช้ก็จะเป็นของสกิน RX Lab ก็จะกดมาประมาณ2ปั๊มคือตัวเนี้ยสำหรับใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายอย่างกี้ใช่ไหมคือที่ชอบใช้เพราะว่ามันจะช่วยเสริมสร้างเกราะปราการของผิวเราให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำไมเราถึงจะต้องดูแลในเรื่องของเกราะป้องกันผิวก็เพราะว่าเวลาที่เราออกไปเจอมลภาวะต่างๆนะคะอย่างกี้ก็แบบนั่งวินหรือว่าแบบไปกินหมูกระทะกับเพื่อนต่างๆเจอฝุ่นเจออะไรเงี้ยใช่ไหม PM 2.5อะไรเงี้ยถ้าเกราะป้องกันผิวของเราไม่ดีค่ะแน่นอนว่าปัญหาผิวมันตามมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวหรือว่าทำให้หน้าแดงขึ้นหรือว่าคันระคายเคืองอะไรเงี้ยตัวเนี้ยเขาจะมาช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวของเราให้แข็งแรงแล้วก็เขาก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาความชุ่มชื้นให้อยู่บนผิวของเราด้วยถัดไปก็จะเป็นตัวของ moisturizer นะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ด้วยความที่นวัตกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมายมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมานะคะทุกคนก็เลยไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบว่าการทาครีมมันจะเป็นการที่ทำให้ผิวของเรามันแบบหนักจนเกินไปอย่างตัวที่กี้ใช้ก็ไม่ได้เป็นเนื้อครีมนะแต่เขาก็เป็น moisturizer เนี่ยแต่ว่ามาในรูปแบบของเนื้อเจลอย่างที่กี้ใช้ก็จะเป็นตัว super collagen booster cream ตัวนี้ก็คือไปตามมาจากแอป Hua Hair แอป Hua Hair เขาเป็นเหมือนไม่รู้ว่าจะเทียบกับบ้านเราว่าอะไรดีอะแต่มันเป็นแอปที่แบบว่าคนเกาหลีเขาจะเข้าไปรีวิวแบบเรียวจริงๆเลยว่าแบบว่าตัวผลิตภัณฑ์นี้มีอินกิเดียนอะไรบ้างแล้วเหมาะกับผิวแบบไหนแล้วมันใช้แล้วได้ผลจริงๆไหมมันก็จะขึ้นคะแนนอะไรอย่างงี้ให้เลยนะเพราะว่าตอนที่ไปเรียนที่เกาหลีอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนบ้าสกินแคร์มากๆอะไรเงี้ยก็ไปตามดูว่าปกติเขาดูแอปหรือว่าดูรีวิวกันที่ไหนนะคะก็ไปพบว่าเขาใช้Hua Hairกันตัวเนี้ยเขาจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้เจลลี่มาร์กแต่จะบอกว่าถึงเนื้อน้องอะจะดูแบบว่าบางเบาใช่ไหมแต่เขาอะบำรุงลึกได้ถึงแบบข้างในเลยเพราะว่ามันเต็มไปด้วยคอลลาเจนนั่นเองค่ะก็คือในวัยประมาณกี้ใช่ไหมก็จะอยู่ที่แบบประมาณ20ปลายๆแล้วทีนี้ผิวของเราอะค่ะมันก็ไม่ได้ฟื้นฟูเหมือนแต่ก่อนแล้วอะค่ะเหมือนแบบว่ามันไม่ต้องดูแลเยอะใช่ไหมตอนเด็กๆอะแต่พอถึงวัยอะมันก็จะเริ่มแล้วมีริ้วรอยตรงตาและมุมปากตรงนี้และอะไรอย่างนี้ก็เพื่อการชะลอวัยของผิวนะคะกี้ก็ใช้ตัวนี้แหละในการบำรุงผิว
แล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ในตัวที่จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวของเรานั่นเองทำให้เวลาที่เรานอนในห้องแอร์ค่ะมันก็จะไม่ทำให้หน้าของเราแบบแห้งจนเกินไปอะไรอย่างงี้แล้วก็ใช้ทริคเหมือนเดิมเลยหรือบางคนอาจจะเอาครีมมาวนบนฝ่ามือก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าความอุ่นมันช่วยให้ผลิตภัณฑ์มันซึมซับเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นเกี่ยวกดนะไม่ถูเผื่อสำหรับใครที่จะลงแบบว่า morning routine ที่จะต้องทากันแดดใช่ไหมเพื่อไม่ให้การบำรุงของเราที่ผ่านมามันเสียเปล่านะคะทุกคนจะต้องลงกันแดดทุกครั้งแม้ว่าจะอยู่ในบ้านหรือว่ายิ่งอยู่นอกบ้านก็ยิ่งต้องทาเลยเพราะว่าแสงไฟแบบว่าจากคอมหรือว่าแสงแดดเนี่ยมันส่งผลต่อผิวของเรามากมันอาจจะทำให้ผิวของเรามีความแห้งก้านหรือว่าหมองคล้ำได้อย่างตัวที่กี้ใช้ก็จะเป็นตัวดังเลยตัวเนี้ยก็คือโจซอนมิยอก็คือ Beauty of Joseon นั่นเองนะคะตัวเนี้ยเขาจะมีส่วนสกัดของข้าวนะแล้วเนื้อเขาก็บางเบามากวิธีใช้ก็คือบีบไปเลยข้อนิ้วหนึ่งแล้วก็อีกข้อนิ้วหนึ่งง่ายๆคือ2ข้อนิ้วนะทุกคนช้ำๆแบบนี้เลยแต่ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลไปว่าแบบเฮ้ยมันจะมันหรือเปล่าก็แนะนำว่าให้ทาเป็นเลเยอร์ไปก่อนรอบหนึ่งคืออัดไปเลยครีมกันแดดเป็นอะไรที่สำคัญมากทาคอด้วยนะคะการลงผิวก็ลงตามแนวรูขุมขนเหมือนเดิมเลยหรือว่าหลังหูของเราด้วยนะคะคือเนื้อน้องแบบเบาบางมากเบาสบายคือเหมือนตัวของ Beauty of Joseon เขาจะมีอยู่2รุ่นด้วยกันเนาะมันจะเป็นตัวสีขาวกับตัวสีฟ้าที่มันมาใหม่อะไรเงี้ยพี่ใช้เป็นตัวสีฟ้านะคะขั้นตอนของเราก็เสร็จเพียงเท่านี้แล้วค่ะในการคลีนผิวหน้าแล้วก็การลงสกินแคร์เบื้องต้นนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะกับการดูแลผิวแบบง่ายๆฉบับมือใหม่ก็ทำได้ค่ะถ้าใครนะคะมีทริคในการดูแลผิวยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนะคะเพื่อแชร์ให้คนอื่นรู้ด้วยกันใครที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะไปตามสินค้านะคะที่กี้ใช้ไปในคลิปครั้งนี้นะคะทุกคนก็สามารถซื้อได้ตามแพลตฟอร์มต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Shopee TikTok แบรนด์เหล่านี้มีอยู่ในช่องแพลตฟอร์มนั้นๆแล้วก็แน่นอนว่ามีในช่องของ Must You Official ด้วยนะคะทั้งทาง Shopee แล้วก็ TikTok Shop เลยค่ะทางงานไปแล้วนะบ๊ายบายเหมือนลิงแบบโชว์ละครลิงอะแล้วมีคนเคยดูว่า